ด่วนเข้าไทยวันนี้หย่อมความประกาศตามเข้าไทยตอนล่างประกาศเตือนฉบับที่ 10 พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเที่ยงวันเสาร์ที่ 3 ธันวาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาประกาศแจ้งเตือน พื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากฝนสะสมที่จะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมถึงแนวโน้มทิศทางการเคลื่อนตัวจากหย่อมความกดต่ำที่จะเคลื่อนตัวจากบริเวณพื้นที่ทะเลฝั่งอ่าวไทยเข้าสู่ภาคใต้ตอนล่างและเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลอันดามันต่อไปรวมถึงการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและแนวโน้มความเป็นไปของฝน10 วันล่วงหน้าบริเวณประเทศไทยทางตอนล่างหรือภาคใต้และลมหนาวบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับจากการคาดการณ์และอัปเดตโมเดล ECMWF-Windy.com ในวันนี้ 3 ธันวาคม 2565 บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนฝนจะลดลงอย่างต่อเนื่องแต่อาจจะมีฝนเล็กน้อยเข้ามาในบางพื้นที่บริเวณอีสานทางตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในบางพื้นที่ก็ยังคงมีฝนเล็กน้อยเข้ามาส่วนมากบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะถูกแทนที่ด้วยบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นหรือลมหนาวที่แผ่เข้ามาปกคลุมยึดครองพื้นที่เอาไว้แล้วนะครับส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ในวันนี้และวันพรุ่งนี้ 3-4 ธันวาคมหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงจะเคลื่อนผ่านภาคใต้ทางตอนล่างจะเคลื่อนตัวจากบริเวณพื้นที่ทะเลฝั่งอ่าวไทยเข้าสู่ภาคใต้ทางตอนล่างลงสู่บริเวณทะเลฝั่งอันดามันทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในภาคใต้จากนั้นในช่วงวันที่ 5-12 ธันวาคมลมหนาวยังคงทรงตัวนะครับและอุณหภูมิยังคงลดลงได้อีกประมาณ 1-2 องศาเซลเซียสจากลมหนาวที่จะแผ่เสริมลงมาเป็นระยะทำให้อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นและลดลงรวมถึงทรงตัวแตกต่างกันประมาณ 1-2 องศาเซลเซียสนะครับในแต่ละวันที่จะลดลงทรงตัวหรือจะเพิ่มสูงขึ้นและจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนล่างในช่วงประมาณวันที่ 8-10 ธันวาคมจะมีฝนตกหนักเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้อีกชุดนะครับส่วน 3-12 ธันวาคมยังคงมีฝนได้อย่างต่อเนื่องนะครับบริเวณพื้นที่ภาคใต้ส่วนประเทศไทยทางตอนบนจะมีฝนได้เล็กน้อยแค่ในบางพื้นที่เท่านั้นนะครับฝนจะลดลงอย่างต่อเนื่องส่วนฝนตกหนักจะเน้นตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดชุมพรลงไปเลยนะครับปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะอยู่ที่ประมาณ 40 จนถึง 80% ของพื้นที่ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนสภาพอากาศแปรปรวนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณพื้นที่ภาคใต้ล่าสุดเป็นฉบับที่ 10 แล้วนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมทะเลจีนใต้ทางตอนล่างและเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งมาเลเซียและภาคใต้ตอนล่างคาดว่าจะเคลื่อนผ่านภาคใต้ทางตอนล่างลงสู่ทะเลอันดามันในวันที่ 4-5 ธันวาคมจะทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้นฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ขอให้ภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนตกหนักมากปริมาณฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขาใกล้กับทานน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำโดยในวันนี้ 3 ธันวาคม 2565 ภาคใต้จะเน้นบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนในวันพรุ่งนี้ 4 ธันวาคม 2565 จะเน้นบริเวณประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล คลื่นลมทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นและอ่าวไทยนะครับในช่วงวันที่ 3-4 ธันวาคมวันนี้และวันพรุ่งนี้ทะเลอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่างควรงดออกจากฝั่งนะครับโดยในช่วงวันที่ 3-4 ธันวาคมวันนี้และวันพรุ่งนี้ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนทำให้มีอากาศเย็นในตอนเช้าจะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับด้วยความห่วงใยจากช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศขอให้ติดตามประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดส่วนการประกาศแจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมาก 3 ธันวาคม 2565 แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนัก
พื้นที่สีเหลืองบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีพังงากระบี่ตรังและสตูลส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากพื้นที่สีแดงบริเวณนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสเนื่องจากในวันนี้นะครับพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะทางตอนล่างตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากฝนสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนล่างเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างแนวโน้มเคลื่อนผ่านภาคใต้ลงสู่ทะเลอันดามันในช่วงวันที่ 4-5 ธันวาคมดึงมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือให้พัดเข้ามาปกคลุมภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นส่วนคลื่นลมทะเลอ่าวไทยตอนล่างจะมีกำลังแรงขึ้นบริเวณอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรขอให้ระวังในการเดินเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันนี้และวันพรุ่งนี้ 3-4 ธันวาคมส่วนลมหนาวที่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสและจะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสโดยจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาประมาณ 10% ของพื้นที่กับจำนวนลมกระโชกแรงบางพื้นที่ส่วนมากเน้นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านและตากอุณหภูมิต่ำสุด 18-22 องศาเซลเซียสสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 7-14 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสจะมีฝนเล็กน้อยทางตอนล่างของภาคอุณหภูมิต่ำสุด 16-21 องศาเซลเซียสสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-14 องศาเซลเซียสภาคกลางจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียสสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียสสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียสทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรซึ่งจะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยจะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 70% ของพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียสสุราษฎร์ธานีขึ้นมาทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนครศรีธรรมราชลงไปทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียสทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนเรดาร์ตรวจกลุ่มฝนนะครับฝนตกหนักบริเวณพื้นที่ภาคใต้เวลาประมาณ 13 นาฬิกาบ้านนาสาร 7.1 มิลลิเมตรนครศรีธรรมราช 8 มิลลิเมตรชะอวด 6.9 มิลลิเมตรพัทลุง 4.9 มิลลิเมตรหาดใหญ่ 12.1 มิลลิเมตรปัตตานี 9 มิลลิเมตรยะลา 9.7 มิลลิเมตรและนราธิวาส 8 มิลลิเมตรนะครับ 15 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยนกลุ่มฝนปานกลางถึงหนักปกคลุมระโนด 6.5 มิลลิเมตรบ้านพังเผา 8.4 มิลลิเมตรควรเนียง 8.3 มิลลิเมตรสงขลา 11.4 มิลลิเมตรหาดใหญ่ 7.8 มิลลิเมตรและจะนะ 7 มิลลิเมตร 18 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยนกลุ่มฝนปานกลางถึงหนักจะเน้นบริเวณพื้นที่ชะอวด 7.8 มิลลิเมตรบ้านหนองบอน 9 มิลลิเมตรระโนด 11.4 มิลลิเมตรพัทลุง 10.4 มิลลิเมตรบ้านพังเผา 9.4 มิลลิเมตรบางแก้ว 10 มิลลิเมตรย่านตาขาว 7.1 มิลลิเมตรตรัง 7.2 มิลลิเมตรรวมถึงหาดฝรั่ง 7.4 มิลลิเมตรซึ่งบริเวณพื้นที่ที่แอดมินไม่ได้ไล่เรียงให้ฟังนะครับเป็นพื้นที่ที่จะมีฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางเข้ามาในวันนี้ดังนั้นนะครับหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ
เป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับขอให้ทุกท่านกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ